ผิวมองแบบนี้จะให้ใครชมได้ไงอะแม่อาบน้ำยังไงผิวก็ไม่ใสสักทีเพราะใช้สครับผิดตัวนั่นแหละนี่เลยเจ๊แต่แนะนำเลยนะต้องใช้พันนาสครับตัวนี้เลยของดีจริงเนื้อมะขามแท้สะใจแบบนี้เลยมีส่วนผสมของน้ำผึ้งกาแฟอัลมอนด์ตัวกาแฟไม่ได้ทำมาจากกากเมล็ดกาแฟทุกคนแต่ทำมาจากเม็ดกาแฟเนื้อแท้ๆเข้มข้นแบบนี้เลยขัดทีเดียวเนี่ยผิวดูสว่างขึ้นฟิลเหมือนรีเซ็ตผิวใหม่เลยแม่กลิ่นหอมแนวคุกกี้หอมละมุนจนอยากอาบน้ำนานขึ้นสัก10 นาทีไม่มีส่วนผสมของเกลือไม่แสบไม่บาดผิวไม่แห้งไม่ตึงใช้ได้นานทุกแต่ว่าแนะนำว่าอาทิตย์นึงขัดแค่ 1-2 ครั้งก็เพียงพอผิวไม่แสบไม่แห้งไม่ลอกไม่ตึงกระปุกใหญ่ๆแบบนี้ครึ่งกิโลเอาไปเลยทุกคนจัดโปรอยู่2 กระปุกส่งฟรีส่วนลดเยอะมากอย่ารอให้ผิวหมองอีกวันขัดเลยแม่